ท่านผู้ฟังครับขอเวลาสักครู่นะครับลองสังเกตปัสสาวะของตัวเองในทุกๆเช้าดูสักหน่อยนะครับเพราะในเวลานี้เองขณะที่หลายท่านกดชักโครกแล้วเดินจากไปโดยไม่ทันคิดอะไรฟองที่ลอยอยู่บนผิวน้ำนั้นบางทีอาจเป็นสัญญาณขอความช่วยเหลือครั้งแรกที่ไตของท่านกำลังส่งมาก็ได้ครับท่านผู้ฟังหลายท่านมักจะคิดว่าวันนี้คงเหนื่อยไปหน่อยมั้ง หรือคงเป็นเพราะดื่มน้ำน้อยไปนิดนึงแล้วก็ปล่อยผ่านไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ผมอยากบอกตามตรงว่างานวิจัยในช่วงหลังกำลังเล่าเรื่องที่ต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงครับมีข้อมูลที่น่าตกใจอยู่ครับในบรรดาท่านที่มาพบแพทย์เพราะกังวลเรื่องฟองในปัสสาวะมากกว่า1ใน5รายตรวจพบว่ามีโปรตีนรั่วออกมาในปัสสาวะจริงๆครับและในทุก10รายมีมากกว่า3รายที่ไตเริ่มมีปัญหาไปแล้วโดยเจ้าตัวไม่รู้เลย ภายนอกดูเหมือนเป็นแค่ฟ้องธรรมดาแต่ข้างในนั้นแผ่นกรองเล็กๆในไตกำลังค่อยๆเสียหายไปทีละนิดครับผมอยากให้ท่านผู้ฟังลองนึกภาพตามนะครับไตของพวกเราก็เหมือนไส้กรองของเครื่องกรองน้ำในบ้านครับไตที่แข็งแรงจะทำหน้าที่เก็บโปรตีนที่จำเป็นเอาไว้ในร่างกายไม่ปล่อยให้รั่วออกไปแต่พอแผ่นกรองเริ่มชำรุดโปรตีนก็จะเล็ดลอดออกมากับปัสสาวะ และเจ้าโปรตีนที่รั่วออกมานี่แหละครับที่ทำให้เกิดฟองค้างอยู่นานผิดปกติพูดง่ายๆคือสิ่งที่สำคัญกว่าตัวฟ้องก็คือสาเหตุที่ทำให้เกิดฟองนั่นเองครับแล้วยังมีเรื่องที่น่าเป็นห่วงยิ่งกว่านั้นอีกครับข้อมูลทางการแพทย์ชี้ว่าในบรรดาท่านผู้อาวุโสที่มีอายุตั้งแต่70ปีขึ้นไปมีมากกว่า1ใน4ท่านที่มีภาวะโรคไตเรื้อรังซ่อนอยู่แล้วครับที่น่ากลัวก็คือไตเป็นอวัยวะที่แทบจะไม่ส่งสัญญาณเจ็บปวดออกมาเลย แม้ในตอนที่การทำงานของมันลดลงไปกว่าครึ่งหนึ่งแล้วก็ตาม เพราะฉะนั้นในช่วงที่พวกเราคิดว่าตัวเองสบายดีไม่มีอะไรผิดปกติไตก็อาจกำลังเสื่อมลงอย่างเงียบๆอยู่ก็ได้ครับแต่ผมอยากให้ท่านผู้ฟังใจชื้นขึ้นมาสักหน่อยนะครับเพราะยังไม่สายเกินไปครับข่าวดีก็คือไตเป็นอวัยวะที่ได้รับผลจากพฤติกรรมการกินการอยู่มากที่สุดอวัยวะหนึ่งเลยครับโดยเฉพาะผักที่พวกเราวางบนโต๊ะอาหารทุกวันนี่แหละครับเพียงแค่เลือกให้ถูก ก็อาจช่วยลดภาระของไตและช่วยชะลอความเสื่อมได้ มีงานวิจัยออกมาสนับสนุนเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องครับ ในวันนี้ผมชื่อนายแพทย์สมนึกศรีสวัสดิ์ครับ ผมเป็นแพทย์ที่ดูแลเรื่องไตและโรคความดันมานานหลายสิบปี วันนี้ผมจะมาเล่าให้ท่านผู้ฟังฟังทีละอย่าง ถึงผัก5ชนิดที่ไตของพวกเราชอบมากที่สุดครับผมจะอธิบายว่าทำไมผักบางชนิดจึงช่วยปกป้องไตในขณะที่ผักบางชนิดกลับเพิ่มภาระให้ไตและที่หลายท่านเชื่อว่าดีต่อสุขภาพอย่างน้ำผักสกัดเข้มข้นนั้นทำไมมันจึงอาจเป็นอันตรายต่อไตได้ผมจะเล่าให้ฟังอย่างละเอียดครับนอกจากนี้ผักชนิดเดียวกันหากปรุงถูกวิธีก็จะช่วยลดภาระเรื่องโพแทสเซียมได้อย่างมากด้วยครับ ผมจะบอกวิธีที่ปลอดภัยที่สุดและจะบอกด้วยว่าใครบ้างที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษขอเพียงท่านผู้ฟังอยู่กับผมจนจบท่านจะได้เรียนรู้วิธีที่ทำได้จริงตั้งแต่วันนี้เพื่อรักษาไตของท่านให้อยู่กับเราไปนานๆและเพื่อชะลอความเสี่ยงที่จะต้องไปฟอกไตออกไปให้ได้มากที่สุดครับเอาล่ะครับถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะครับข้อนี้สำคัญจริงครับเพอเรื่องไตเป็นเรื่องที่พวกเรามองข้ามกันมานานเกินไปครับ มาดูกันว่าผักชนิดแรกที่ไตชอบนั้นคืออะไรกันครับชนิดแรกนี่ออกจะแปลกหน่อยนะครับเพราะมันธรรมดาเสียจนหลายท่านมองข้ามไปนั่นก็คือหัวไชเท้าครับท่านผู้ฟังครับท่านเคยคิดว่าหัวไชเท้าเป็นแค่ของที่ใส่ในน้ำซุปให้รสหวานกลมกล่อมเท่านั้นหรือเปล่าครับมันอยู่ในแกงจืดอยู่ในน้ำต้มกระดูกคุ้นเคยกันเสียจนหลายท่านไม่ได้คาดหวังว่ามันจะมีคุณค่าอะไรเป็นพิเศษผมเองตอนแรกก็คิดแบบนั้นครับแต่พอผมได้ศึกษางานวิจัยเกี่ยวกับสุขภาพไตทีละชิ้นหนึ่งในผักที่ทำให้ผมประหลาดใจมากที่สุดก็คือหัวไชเท้านี่แหละครับในหัวไชเท้ามีสารที่ไตชอบอยู่หลายตัวครับตัวที่เด่นๆคือสารในกลุ่มไอโซไทโอไซยาเนตและสารเอรูคาไมชื่อฟังดูยากนะครับแต่หน้าที่ของมันง่ายมากครับมันช่วยลดการอักเสบและลดความเครียดจากอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นในเซลล์ไตและช่วยยับยั้งไม่ให้ท่อเล็กๆในไตที่เสียหายอยู่แล้วทะลุหนักลงไปอีกอนุมูลอิสระผมขออธิบายง่ายๆนะครับมันก็คือของเสียชนิดหนึ่งที่คอยทำร้ายเซลล์ในร่างกายของเราอยู่ทุกวันครับในการทดลองที่ไตถูกทำให้เสียหายจากยาบางชนิดกลุ่มที่ได้รับสารสกัดจากหัวไชเท้า
พบว่าค่าของเสียในเลือดอย่างครีเอตินินและยูเรียลดลงอย่างมีความหมายและความเสียหายของท่อในไตก็น้อยลงด้วยครับครีเอตินินผมขอบอกไว้ตรงนี้ก่อนนะครับมันคือค่าที่แพทย์ใช้ดูว่าไตของเราทำงานดีแค่ไหนยิ่งค่านี้ต่ำและคงที่ก็ยิ่งดีครับพูดง่ายๆก็คือภาระของไตลดลงนั่นเองครับแล้วทำไมจึงเป็นเช่นนั้นครับลองนึกถึงไส้กรองเครื่องกรองน้ำที่ใช้มานานเป็นปีดูนะครับ ถ้าฝุ่นและสิ่งสกปรกในไส้กรองสะสมมากขึ้นเรื่อยๆน้ำก็จะกรองได้ไม่ดีเหมือนเดิมแต่ถ้าเราดูแลไส้กรองให้สะอาดอยู่เสมอมันก็จะทำงานได้ดีไปอีกนานไตของพวกเราก็เช่นเดียวกันครับสารต้านอนุมูลอิสระในหัวไชเท้าจะช่วยลดของเสียที่คอยเข้าไปทำร้ายเซลล์ไตทำให้ส่วนที่ยังกรองได้อยู่ทำงานต่อไปได้นานขึ้นมันไม่ได้ทำให้ไส้กรองกลายเป็นของใหม่นะครับ แต่มันช่วยไม่ให้ไส้กรองพังเร็วเกินไป แล้วยังไม่หมดแค่นั้นครับ ยังมีเรื่องที่น่าสนใจกว่านั้นอีก สารเอรูคาไมในหัวไชเท้านั้นไม่ได้เกี่ยวกับไตอย่างเดียว แต่ยังมีการศึกษาถึงความเชื่อมโยงกับสุขภาพสมองด้วยครับ มีงานวิจัยบางชิ้นพบว่ามันอาจช่วยปกป้องเซลล์ในส่วนที่ทำหน้าที่เรื่องความจำและอาจช่วยชะลอความจำที่ถดถอยลงได้ แน่นอนครับว่านี่ไม่ได้แปลว่ากินหัวไชเท้าแล้วจะป้องกันโรคความจำเสื่อมได้ทั้งหมด แต่การที่ผักซึ่งเรากินเพื่อบำรุงไตอาจช่วยดูแลสมองไปพร้อมกันด้วยก็ถือเป็นข่าวดีสำหรับพวกเราในวัยนี้นะครับเพราะทั้งไตและสมองต่างก็ได้รับผลจากสุขภาพของหลอดเลือดเหมือนกันการกินที่ช่วยลดการอักเสบจึงส่งผลดีต่อทั้งสองอวัยวะครับแล้วหัวไชเท้าควรกินอย่างไรดีครับวิธีที่ดีที่สุดคืออย่าปรุงให้เค็มจัดครับท่านผู้ฟังหลายท่านมักกินในรูปแบบที่รสจัดเช่นหัวไชเท้าเชื่อมเค็มหรือของดองเค็มๆแต่ถ้ากินแบบนั้นข้อดีของหัวไชเท้าก็จะสู้ปริมาณโซเดียมที่ได้รับเพิ่มไม่ได้ครับแนะนำให้หั่นหัวไชเท้าเป็นชิ้นบางๆแล้วผัดเบาๆหรือต้มเป็นแกงจืดรสอ่อนๆจะดีกว่าครับสำหรับท่านที่ไตเริ่มมีปัญหาแล้วให้หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแช่น้ำทิ้งไว้สักพักแล้วค่อยลวกก่อนนำมาปรุงวิธีนี้จะช่วยลดภาระเรื่องโพแทสเซียมลงได้อีกครับส่วนเรื่องโพแทสเซียมนี้สำคัญมากเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังละเอียดในช่วงท้ายนะครับเอาละครับถ้าหัวไชเท้าช่วยผ่อนภาระให้ไตได้ผักชนิดต่อไปก็จะช่วยปกป้องไตให้แข็งแรงขึ้นไปอีกขั้นครับเป็นผักที่หลายท่านกินอยู่ทุกวันแต่กลับไม่รู้ถึงคุณค่าที่แท้จริงของมันนั่นก็คือกะหล่ำปีครับ ท่านผู้ฟังครับท่านรู้จักกะหล่ำปีในฐานะผักที่ดีต่อกระเพาะเท่านั้นหรือเปล่าครับก็ถูกต้องครับแต่ในทางโภชนาการสำหรับผู้ป่วยไตเดี๋ยวนี้เขาจัดให้กะหล่ำปีเป็นหนึ่งในผักที่ช่วยปกป้องไตได้ดีเลยทีเดียวครับเหตุผลที่กะหล่ำปีพิเศษไม่ใช่เพราะมันมีสารอาหารเยอะแยะมากมายนะครับแต่กลับกันมันมีโซเดียมและโพแทสเซียมที่ไตกลัวอยู่ในปริมาณต่ำมาก ในขณะที่มีสารที่ช่วยปกป้องเซลล์ไตอยู่อย่างเหลือเฟือครับกะหล่ำปลีดิบครึ่งถ้วยนั้นมีโซเดียมอยู่เพียงประมาณ6มิลลิกรัมและมีโพแทสเซียมในระดับที่ไม่มากนักครับนั่นหมายความว่าแร่ธาตุที่มักคั่งค้างในร่างกายเมื่อไตอ่อนแอลงมันมีน้อยแต่สารต้านอนุมูลอิสระที่จำเป็นกลับมีมากเพราะเหตุนี้นักโภชนาการที่ดูแลผู้ป่วยไตจึงมักแนะนำให้กินกะหล่ำปลีอยู่บ่อยๆครับ สารสำคัญที่สุดในกะหล่ำปลีคือสารซัลโฟราเฟนครับชื่อหยาอีกแล้วนะครับแต่หน้าที่ของมันง่ายมากในร่างกายของพวกเรามีระบบป้องกันตัวเองที่คอยปกป้องเซลล์ที่เสียหายอยู่และเจ้าสารซัลโฟราเฟนนี่ก็ทำหน้าที่เหมือนเป็นสวิตช์ที่ไปเปิดระบบป้องกันนั้นให้ทำงานครับลองนึกถึงบ้านเก่าหลังหนึ่งที่ติดเครื่องสัญญาณเตือนไฟไหม้เอาไว้ดูนะครับปกติมันก็เงียบๆแต่พอมีเปลวไฟปุ๊บมันก็จะส่งเสียงเตือนขึ้นมาทันทีเพื่อปกป้องบ้าน สารซัลโฟราเฟนก็คล้ายกันครับ มันปลุกระบบป้องกันในร่างกายให้ตื่นตัวไว้ก่อนที่เซลล์ไตจะถูกความเครียดและการอักเสบเข้ามาทำร้าย ในงานวิจัยหลายชิ้นพบว่าสารซัลโฟราเฟนช่วยลดความเสียหายและการตายของเซลล์ไตและช่วยบรรเทาการบาดเจ็บของไตจากยาที่มีพิษได้ พูดง่ายๆก็คือมันช่วยลดการโจมตีที่ไตต้องเผชิญอยู่ทุกวันลงทีละน้อยครับนอกจากนี้กะหล่ำปียังมีข้อดีอีกอย่างคือมันช่วยให้อิ่มท้องได้นานครับ พอปีมากขึ้นหลายท่านมักอยากกินของเค็มหรือน้ำแกงมากขึ้นแต่ถ้าลองกินกะหล่ำปีนำสักหน่อยก่อนมื้ออาหารท่านก็จะกินของเค็มน้อยลงโดยธรรมชาติครับทำไมเรื่องนี้จึงสำคัญครับเพราะคนไทยเราโดยเฉลี่ยกินโซเดียมต่อวันสูงกว่าที่องค์การอนามัยโลกแนะนำถึงเกือบ2เท่าครับ
พอกินโซเดียมมากความดันโลหิตก็สูงขึ้นและหลอดเลือดเล็กๆในไตก็ต้องรับแรงดันมากขึ้นตามไปด้วยเหมือนกับท่อประปาที่ถูกอัดแรงดันสูงไว้ตลอดเวลาข้อต่อก็จะค่อยๆอ่อนแอลงสุดท้ายหน่วยกรองของไตก็เหนื่อยล้าเร็วขึ้นและโปรตีนก็อาจรั่วมากขึ้นครับฉะนั้นเวลากินกะหล่ำปีขอให้ปรุงรสอ่อนๆเข้าไว้นะครับถ้าใส่กะหล่ำปีเยอะแต่ราดน้ำจิ้มเค็มๆข้อดีก็หายไปเยอะเลยครับลองใช้หัวหอมและกระเทียมช่วยเพิ่มความหอมแทนก็จะได้กับข้าวอร่อยโดยไม่ต้องใส่เกลือมากครับเป็นอย่างไรบ้างครับผักชนิดที่2อย่างกะหล่ำปีที่ไตชอบไม่ใช่เพราะมีอาหารเสริมราคาแพงอยู่ในนั้นแต่เพราะมันมีภาระน้อยและมีสารปกป้องมากนั่นเองครับแต่ยังมีผักอีกชนิดที่ขาดไม่ได้เลยในการดูแลไตเป็นผักที่ช่วยให้เราลดเกลือลงได้โดยที่อาหารยังอร่อยอยู่เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อในเรื่องถัดไปครับท่านผู้ฟังหลายท่านรู้ดีอยู่แล้วว่าเพื่อสุขภาพที่ดีพวกเราควรลดเกลือลงครับแต่พอลดเกลือจริงๆอาหารมันจืดชืดจนกินไม่ลงสุดท้ายก็กลับไปเติมน้ำปลาเติมซีอิ๊วเติมเกลือเข้าไปอีกเป็นแบบนี้กันใช่ไหมครับในจังหวะแบบนี้เองทางออกที่ดีที่สุดในการช่วยไตก็คือหัวหอมและกระเทียมครับเรามาเริ่มที่หัวหอมกันก่อนนะครับหัวหอมไม่ใช่แค่ผักที่ให้รสหวานกับอาหารเท่านั้นครับหัวหอมดิบประมาณครึ่งถ้วยมีโซเดียมอยู่เพียงราว3มิลลิกรัมเท่านั้นแต่กลับช่วยเพิ่มรสชาติกลมกล่อมให้อาหารได้อย่างมากพูดอีกอย่างก็คือมันเป็นเครื่องปรุงรสจากธรรมชาติที่ช่วยให้พวกเราทำอาหารอร่อยได้โดยไม่ต้องใส่เกลือมากครับทำไมเรื่องนี้จึงสำคัญครับเพราะยิ่งพวกเรากินโซเดียมมากเท่าไหร่ไตก็ต้องทำงานหนักมากขึ้นเท่านั้นความดันโลหิตสูงขึ้นแรงดันในหน่วยกรองของไตก็สูงขึ้นตามแผ่นกรองเล็กๆก็ยิ่งรับภาระหนักครับเหมือนท่อประปาเก่าๆที่ถ้าเราส่งแรงดันแรงๆเข้าไปตลอดข้อต่อก็จะอ่อนแอก่อนเป็นอันดับแรกหลอดเลือดเล็กๆในไตก็ทนแรงดันสูงนานๆไม่ไหวเช่นกันครับหัวหอมยังมีสารสำคัญอีกตัวหนึ่งครับนั่นก็คือสารเควอร์ซิตินมีงานวิจัยหลายชิ้นชี้ว่าสารเควอร์ซิตินช่วยลดอนุมูลอิสระและช่วยยับยั้งการอักเสบซึ่งอาจช่วยชะลอการเกิดพังผืดในไตที่พบในผู้ป่วยเบาหวานได้ครับพังผืดผมขออธิบายง่ายๆนะครับมันคือการที่เนื้อไตค่อยๆแข็งตัวและด้านลงพูดง่ายๆก็คือ สารตัวนี้อาจช่วยชะลอไม่ให้ไตแข็งด้านลงเร็วเกินไปครับโดยเฉพาะท่านที่มีน้ำตาลในเลือดสูงมานานหลอดเลือดเล็กๆในไตจะถูกทำร้ายอยู่ตลอดเวลาสารเควซิตินก็จะเข้าไปช่วยลดการอักเสบตรงจุดนี้ครับต่อไปมาถึงกระเทียมครับกระเทียมเป็นของที่พบได้ในครัวไทยแทบทุกบ้านแต่ก็เป็นอาหารที่ขึ้นชื่อว่าช่วยปกป้องไตได้ดีเช่นกันครับเวลาที่เราสับหรือทุบกระเทียมมันจะเกิดสารที่เรียกว่าอะลิซินขึ้นมา สารอะลิซินนี้มีการศึกษาว่าช่วยปกป้องหลอดเลือดฝอยและเซลล์ท่อเล็กๆในไตและช่วยลดความเสียหายที่เกิดจากการอักเสบได้ครับในการทดลองพบว่าสารอะลิซินช่วยลดค่าครีเอตินินและยูเรียในเลือดและช่วยบรรเทาความเสียหายของเนื้อไตบางงานวิจัยยังพบว่ามันช่วยลดโปรตีนรั่วและช่วยเรื่องการควบคุมความดันได้ด้วยครับถึงตรงนี้ หลายท่านคงสงสัยว่าถ้าอย่างนั้นก็กินหัวหอมกับกระเทียมเยอะๆไปเลยสิจะได้ผลดีมากๆใช่ไหมครับน่าเสียดายที่คำตอบคือไม่ใช่ครับเพราะสุขภาพนั้นความสมดุลสำคัญที่สุดเสมอครับหัวหอมกับกระเทียมนั้นใช้เพื่อชูรสอาหารจะดีที่สุดครับคือลดปริมาณเกลือและน้ำปลาลงแล้วเอาความหอมของหัวหอมกระเทียมมาเติมแทนแบบนี้พวกเราก็จะลดโซเดียมที่ไตเกลียดลงได้เองตามธรรมชาติและได้รับสารต้านอนุมูลอิสระที่ไตชอบมากขึ้นด้วยครับ แต่ตรงนี้มีสิ่งที่ต้องระวังให้ดีนะครับเดี๋ยวนี้ท่านผู้ฟังหลายท่านดื่มน้ำหัวหอมสกัดหรือน้ำกระเทียมสกัดกันทุกวันเพื่อสุขภาพแต่สำหรับท่านที่ไตเสื่อมลงไปมากแล้วสิ่งนี้กลับอาจเป็นอันตรายได้ครับการกินผักสดในปริมาณพอเหมาะกับการดื่มน้ำสกัดเข้มข้นที่รวมผักหลายหัวมาไว้ในซองเดียวเป็นคนละเรื่องกันเลยครับในน้ำสกัดเข้มข้นนั้นมีโพแทสเซียมและสารต่างๆอัดแน่นอยู่ ถ้าไตขับออกไม่หมด มันก็จะสะสมในร่างกายได้ เรื่องนี้สำคัญมากครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ละเอียดในช่วงต่อไป เพราะเป็นเรื่องที่หลายท่านตกใจกันมากที่สุดครับ แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นยังมีผักชนิดสุดท้ายที่ผมต้องเล่าให้ฟังก่อนครับ ผักชนิดนี้ถูกเลือกด้วยเหตุผลที่ต่างออกไปเล็กน้อยครับ เพราะสำหรับท่านที่ไตอ่อนแอต่อให้เป็นผักที่ดีต่อร่างกายแค่ไหนก็มักกินได้ไม่สบายใจเพราะกลัวเรื่องโพแทสเซียมฉะนั้น
การเลือกผักที่มีภาระต่อไตน้อยแต่มีสารบำรุงเซลล์มากจึงสำคัญมากครับและผักตัวเด่นในเรื่องนี้ก็คือพริกหวานสีแดงครับท่านผู้ฟังครับท่านคิดว่าพริกหวานสีแดงเป็นแค่ผักที่ใส่เพื่อเพิ่มสีสันให้จานสลัดเท่านั้นหรือเปล่าครับ ที่จริงแล้วผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารสำหรับผู้ป่วยไตให้คะแนนพริกหวานสีแดงค่อนข้างสูงเลยทีเดียวครับเหตุผลง่ายมากครับคือมันมีโซเดียมและโพแทสเซียมที่ไตกลัวอยู่ค่อนข้างน้อยแต่กลับมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยปกป้องเซลล์ไตอยู่มากครับพริกหวานสีแดงครึ่งถ้วยมีโซเดียมเพียงราว1มิลลิกรัมเท่านั้นและมีโพแทสเซียมค่อนข้างต่ำเมื่อเทียบกับผักอีกหลายชนิดแต่กลับอุดมไปด้วยวิตามินซีวิตามิน A และสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลังอย่างไลโคปีนครับโดยเฉพาะสารไลโคปีนนี้ทำหน้าที่ปกป้องเซลล์จากการถูกอนุมูลอิสระทำลายครับทำไมเรื่องนี้จึงสำคัญครับเพราะหน่วยกรองของไตนั้นสร้างขึ้นจากหลอดเลือดที่เหล็กยิ่งกว่าเส้นผมเสียอีกครับถ้าหลอดเลือดเหล่านี้ถูกความเครียดจากอนุมูลอิสระเข้ามาทำลายเรื่อยๆแผ่นกรองก็จะอ่อนแอลง แล้วโปรตีนก็จะเริ่มรั่วออกมาครับเหมือนผ้าบางๆที่พอมีรูเล็กๆเกิดขึ้นสักรูหนึ่งเมื่อเวลาผ่านไปรูนั้นก็จะค่อยๆขาดกว้างขึ้นเรื่อยๆครับมีงานวิจัยชี้ว่าสารไลโคปีนอาจช่วยลดความเครียดจากอนุมูลอิสระตรงนี้และช่วยปกป้องโครงสร้างของหลอดเลือดในหน่วยกรองไตได้ครับแน่นอนครับว่าพริกหวานเพียงอย่างเดียวไม่ได้รักษาโรคไตให้หายได้ แต่การกินอาหารที่ช่วยลดความเสียหายจากอนุมูลอิสระที่ไตต้องเจอทุกวันอย่างสม่ำเสมอก็เป็นตัวช่วยสำคัญในการรักษาการทำงานของไตที่ยังเหลืออยู่ให้อยู่กับเราไปได้นานครับทีนี้ผักทั้ง5ชนิดที่ผมเล่ามาควรกินอย่างไรจึงจะดีที่สุดครับวิธีที่ดีที่สุดไม่ใช่การเลือกกินอย่างใดอย่างหนึ่งเยอะๆแต่เป็นการจัดให้มันช่วยเสริมกันบนโต๊ะอาหารครับยกตัวอย่างเช่นมื้อเช้าอาจกินกะหล่ำปลีกับหัวหอมเป็นสลัดง่ายๆ มื้อกลางวันอาจกินแกงจืดใส่หัวไชเท้ารสอ่อนๆ ส่วนมื้อเย็นก็ใช้กระเทียมกับพริกหวานสีแดงทำเป็นเมนูผัด แบบนี้ก็จะได้ทั้งรสชาติที่ดีและลดการใช้เกลือไปในตัว ทั้งยังได้สารต้านอนุมูลอิสระที่หลากหลาย ไม่เอ็นเอียงไปที่สารตัวใดตัวหนึ่งมากเกินไปครับ เอาล่ะครับก่อนที่เราจะไปกันต่อผมขอทบทวนสั้นๆสักนิดนะครับท่านผู้ฟังยังจำได้ใช่ไหมครับว่าฟองในปัสสาวะที่ค้างอยู่นานผิดปกติอาจไม่ใช่แค่เรื่องความเหนื่อยหรือการดื่มน้ำน้อยแต่อาจเป็นสัญญาณที่ไตส่งมาบอกพวกเราก็ได้ครับและผัก5ชนิดที่ผมเล่ามาคือหัวไชเท้ากะหล่ำปลีหัวหอมกระเทียมและพริกหวานสีแดง ล้วนเป็นผักที่มีภาระต่อไตน้อยแต่มีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยปกป้องไตอยู่มากครับแต่จำไว้ให้ดีนะครับต่อให้เป็นผักที่ดีแค่ไหนถ้าเรานำมาทำเป็นน้ำสกัดเข้มข้นหรือปรุงผิดวิธีมันก็อาจกลายเป็นภาระต่อไตได้เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าว่าจะกินอะไรก็คือจะกินอย่างไรนั่นเองครับและนี่แหละครับคือเรื่องที่ท่านผู้ฟังจำนวนมากเข้าใจผิดกันมากที่สุด เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจเรื่องนี้กันให้ชัดเจนในช่วงต่อไปครับ ต่อไปนี้เป็นเรื่องที่ท่านผู้ฟังจำนวนมากเข้าใจผิดกันมากที่สุดครับ อาหารที่พวกเราเชื่อว่าดีและตั้งใจกินมาตลอด ถ้ากินผิดวิธีมันก็อาจกลายเป็นภาระหนักต่อไตได้เหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าตัวอาหารก็คือวิธีการกินนั่นเองครับ พวกเราเชื่อกันมานานว่าอาหารที่ดีต่อสุขภาพยิ่งกินมากก็ยิ่งดีใช่ไหมครับโดยเฉพาะน้ำสกัดเข้มข้นทั้งหลายเช่นน้ำหัวหอมสกัดน้ำกะหล่ำปลีสกัดหรือน้ำฝักทองสกัดพวกเรามักคิดว่ามันเข้มข้นกว่าผักธรรมดาและเป็นของบำรุงร่างกายบางทีคนรอบตัวก็แนะนำให้ดื่มหรือได้รับมาเป็นของฝากในวันสำคัญด้วยครับผมเองตอนแรกก็เคยคิดว่าน้ำสกัดพวกนี้น่าจะดีกว่าการกินผักธรรมดาเสียอีก แต่งานวิจัยด้านโภชนาการไตในช่วงหลังกลับบอกเรื่องที่ต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงครับการกินหัวหอม1หัวตามปกติกับการดื่มน้ำหัวหอมสกัดที่คั้นจากหัวหอมหลายหัวมารวมกันในซองเดียวมันต่างกันมากครับเวลาที่เราเคี้ยวผักความอิ่มจะช่วยควบคุมปริมาณให้เราเองโดยธรรมชาติแต่น้ำสกัดเข้มข้นนั้นสารอาหารจากผักหลายหัวถูกอัดรวมไว้ในซองเล็กๆเพียงซองเดียวโดยเฉพาะ โพแทสเซียมและฟอสฟอรัสที่ละลายน้ำได้ดีก็ถูกอัดรวมมาด้วยครับไตที่แข็งแรงยังพอขับสิ่งเหล่านี้ออกทางปัสสาวะได้แต่สำหรับท่านที่ไตเสื่อมลงไปมากแล้ว
ไตขับออกได้ไม่หมดสุดท้ายมันก็ค่อยๆสะสมอยู่ในร่างกายครับโพแทสเซียมเป็นแร่ธาตุที่ช่วยให้หัวใจของเราเต้นอย่างเป็นจังหวะสม่ำเสมอครับแต่ถ้ามันมากเกินไปมันกลับไปรบกวนสัญญาณไฟฟ้าของหัวใจได้ในตอนแรกอาจเริ่มจากอาการอ่อนเพลียแขนขาไม่มีแรงมือเท้าช้าๆครับท่านผู้ฟังหลายท่านก็มักคิดว่าคงเป็นเพราะปีมากขึ้นเท่านั้นเองแล้วก็ปล่อยผ่านไปแต่ในรายที่รุนแรงหัวใจอาจเต้นผิดจังหวะ หรือถึงขั้นหยุดเต้นกะทันหันได้เลยครับที่น่ากลัวก็คือความเปลี่ยนแปลงเหล่านี้เกิดขึ้นเงียบๆโดยไม่มีอาการเจ็บปวดเตือนล่วงหน้าครับแล้วยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่ท่านต้องจำไว้ให้ดีนะครับหลายท่านคิดว่าต้มผักแล้วดื่มน้ำต้มด้วยจะได้สารอาหารครบถ้วนแต่ความจริงสำหรับท่านที่ไตอ่อนแอกลับตรงกันข้ามเลยครับเพราะโพแทสเซียมนั้นละลายน้ำได้ดีพอเราลวกหรือต้มผักโพแทสเซียมส่วนใหญ่จะละลายออกไปอยู่ในน้ำครับข้อมูลทางคลินิกด้านโภชนาการชี้ว่าถ้าเราหั่นผักเป็นชิ้นเล็กๆแช่ในน้ำมากๆแล้วนำไปลวกจะช่วยลดโพแทสเซียมลงได้ประมาณ 30-50% เลยครับแล้วโพแทสเซียมที่ละลายออกมานั้นไปอยู่ที่ไหนครับก็อยู่ในน้ำที่เราลวกนั่นเองครับฉะนั้นน้ำลวกผักน้ำซุปสุกี้หรือน้ำต้มผักที่เคี่ยวนานๆการดื่มน้ำเหล่านี้จนหมดจึงเป็นสิ่งที่ท่านที่ไตเสื่อมควรหลีกเลี่ยงครับตรงนี้หลายท่านยังพลาดกันอีกเรื่องหนึ่งครับคือคิดว่าไม่เค็มนี่นากินเยอะหน่อยก็คงไม่เป็นไรแต่สุขภาพไตนั้นความสมดุลสำคัญกว่าปริมาณครับต่อให้เป็นผักที่ดีแค่ไหนการกินอย่างใดอย่างหนึ่งมากเกินไปก็ไม่เป็นผลดีครับ ควรกินผักหลากหลายชนิดในปริมาณที่พอเหมาะลดโซเดียมลงและถ้าจำเป็นก็ใช้วิธีปรุงที่ช่วยลดโพแทสเซียมร่วมด้วยแบบนี้จะปลอดภัยกว่ามากครับการดูแลไตไม่ใช่สูตรลับพิเศษอะไรเลยครับแต่เริ่มจากการทำตามหลักเล็กๆน้อยๆอย่างสม่ำเสมอนี่แหละครับพอฟังมาถึงตรงนี้ท่านผู้ฟังคงคิดในใจว่าแล้วต่อไปนี้ผมต้องระวังอะไรบ้างล่ะใช่ไหมครับเป็นคำถามที่ดีมากครับ ความจริงแล้วต่อให้เป็นผักที่ดีแค่ไหนก็มีบางท่านที่ต้องระวังเป็นพิเศษครับท่านที่กินยาลดความดันท่านที่ไตเสื่อมไปมากแล้วและท่านที่กินยาแก้ปวดคอบ่อยๆเรื่องต่อไปนี้เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยของท่านโดยตรงขอให้ตั้งใจฟังนะครับกลุ่มแรกคือท่านที่กินยาลดความดันเพราะเป็นความดันสูงหรือเบาหวานครับโดยเฉพาะท่านที่กินยาในกลุ่มที่ช่วยลดความดันและปกป้องไต ยาเหล่านี้สำคัญมากครับห้ามหยุดยาเองเด็ดขาดนะครับแต่มีสิ่งหนึ่งที่ท่านควรรู้ไว้ครับยากลุ่มนี้มีคุณสมบัติที่ทำให้ร่างกายขับโพแทสเซียมออกได้ยากขึ้นถ้าท่านกินอาหารที่มีโพแทสเซียมสูงมากเกินไปหรือใช้เกลือสูตรลดโซเดียมที่มีโพแทสเซียมผสมอยู่ระดับโพแทสเซียมในเลือดก็อาจสูงขึ้นจนเป็นอันตรายได้ครับภาวะโพแทสเซียมในเลือดสูงนั้นน่ากลัวเพราะมันไม่มีอาการเจ็บปวด เตือนล่วงหน้าครับในตอนแรกอาจแค่รู้สึกเพลียขาไม่มีแรงมือเท้าช้าๆทำให้หลายท่านคิดว่าคงเป็นเพราะปีมากขึ้นแล้วก็ปล่อยผ่านแต่ถ้าโพแทสเซียมยังสูงขึ้นเรื่อยๆสัญญาณไฟฟ้าของหัวใจก็จะลวนไปอาจนำไปสู่หัวใจเต้นผิดจังหวะรุนแรงหรือถึงขั้นหัวใจหยุดเต้นได้ครับเหมือนกับสายไฟในบ้านที่ถ้าจู่ๆมีไฟเกินโหลดขึ้นมาไฟทั้งบ้านก็อาจดับวูบลงในพริบตาครับ ฉะนั้นท่านที่กินยากลุ่มนี้ควรตรวจเลือดสม่ำเสมอและปรึกษาแพทย์เรื่องการปรับอาหารนี่สำคัญที่สุดครับกลุ่มที่2คือท่านที่ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคไตเรื้อรังในระยะที่3ขึ้นไปหรือได้ยินว่าไตทำงานลดลงไปมากแล้วครับสำหรับท่านกลุ่มนี้ความคิดที่ว่าผักดีต่อร่างกายยิ่งกินมากยิ่งดีกลับอาจเป็นอันตรายได้ครับผมไม่ได้บอกให้ท่านงดผักนะครับแต่ท่านควรกินอย่างมีแผนมากขึ้นครับให้หั่นผักเป็นชิ้นเล็ก แช่ในน้ำอุ่นปริมาณมากสัก2ชั่วโมงแล้วล้างด้วยน้ำสะอาดจากนั้นค่อยลวกในน้ำสัก2-3นาทีวิธีนี้จะช่วยลดโพแทสเซียมลงได้มากทำให้ไตเบาภาระลงครับและที่สำคัญน้ำที่ลวกผักนั้นต้องทิ้งเสมอนะครับอย่าเสียดายเอาไปทำแกงหรือใส่ต้มยำต่อเพราะจะได้โพแทสเซียมที่อุตส่าห์ลดไปกลับคืนมาครับกลุ่มที่3คือท่านที่กินยาแก้ปวดบ่อยๆเพราะปวดข้อหรือปวดหลังครับ หลายท่านคิดว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับไตแต่ความจริงมันเกี่ยวข้องกันอย่างใกล้ชิดมากครับยาแก้ปวดลดการอักเสบบางชนิดถ้ากินบ่อยๆติดต่อกันเป็นเวลานานจะทำให้เลือดที่ไปเลี้ยงไตลดลงและเพิ่มความเสี่ยงที่ไตจะบาดเจ็บเฉียบพลันได้ครับโดยเฉพาะท่านที่กินยาลดความดันร่วมด้วยหรือไตอ่อนแออยู่แล้วความเสี่ยงก็ยิ่งมากขึ้นครับปวดเข่าก็กินยาไปเรื่อยๆแต่ที่จริง ไตกลับเป็นฝ่ายแบกรับภาระหนักกว่าที่คิดครับ
แต่ผมไม่ได้อยากให้ท่านผู้ฟังกังวลจนเกินไปนะครับการที่ท่านอยู่ในกลุ่มเหล่านี้ไม่ได้แปลว่าห้ามกินผักและไม่ได้แปลว่าให้หยุดยาเองเด็ดขาดครับสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการปรับให้เหมาะกับสภาพร่างกายของตัวเองครับยาลดความดันก็กินตามที่แพทย์สั่งอย่างสม่ำเสมอตรวจเลือดดูค่าโพแทสเซียมและครีเอตินินเป็นระยะท่านที่ไตเสื่อมก็ดูแลทั้งชนิดของผักและวิธีปรุงไปพร้อมกันและท่านที่จำเป็นต้องกินยาแก้ปวดนานๆก็ควรปรึกษาแพทย์ที่ดูแลเพื่อเลือกวิธีที่ปลอดภัยที่สุดครับเพียงเท่านี้พวกเราก็จะดูแลไตได้อย่างสบายใจครับก่อนที่ผมจะสรุปทั้งหมดผมอยากตอบคำถามที่ท่านผู้ฟังหลายท่านสงสัยกันมากสักหน่อยครับนั่นคือแล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าฟองในปัสสาวะแบบไหนที่ควรกังวลผมขอบอกวิธีสังเกตง่ายๆนะครับฟองที่เกิดจากแรงของปัสสาวะตามธรรมดานั้นมักจะสลายหายไปเองภายในเวลาไม่นานแต่ฟองที่ควรระวังก็คือฟองเล็กๆละเอียดคล้ายฟองสบู่ที่ยังคงค้างอยู่นานหลายนาทีโดยไม่ยอมสลายครับถ้าท่านสังเกตเห็นแบบนี้บ่อยๆติดต่อกันหลายวันก็อยากให้ลองไปตรวจปัสสาวะดูสักครั้งนะครับการตรวจนี้ง่ายมากไม่เจ็บและค่าใช้จ่ายก็ไม่แพงเลยครับผมอยากให้ท่านผู้ฟังลองถามตัวเองสั้นๆสัก 2-3 ข้อนะครับข้อแรกช่วงนี้ท่านซดน้ำแกงหรือน้ำซุปจนหมดชามทุกมื้อหรือเปล่าครับข้อ2ท่านดื่มน้ำสกัดเข้มข้นเป็นประจำโดยไม่เคยตรวจค่าไตเลยหรือเปล่าครับและข้อ3ท่านกินยาแก้ปวดเวลาปวดข้อปวดหลังบ่อยแค่ไหนครับถ้าท่านตอบว่าใช่ในข้อใดข้อหนึ่งก็ไม่ต้องตกใจนะครับเพราะเรื่องเหล่านี้ปรับได้ทั้งหมดและการที่ท่านฟังมาถึงตรงนี้ก็แปลว่าท่านได้เริ่มดูแลตัวเองแล้วครับแล้วมีอีกเรื่องที่ผมอยากฝากไว้ครับหลายท่านพอรู้ว่าไตไม่ดีก็กลัวจนไม่กล้ากินอะไรเลยงดผักไปหมดกินแต่ข้าวเปล่าแบบนี้ก็ไม่ถูกต้องครับร่างกายของพวกเรายังต้องการสารอาหารที่หลากหลายอยู่การงดทุกอย่างจนร่างกายขาดสารอาหารกลับยิ่งทำให้อ่อนแอลงครับ สิ่งที่ถูกต้องคือเลือกผักที่มีภาระต่อไตน้อยอย่างที่ผมเล่ามาปรุงด้วยวิธีที่ช่วยลดโพแทสเซียมและกินในปริมาณที่พอเหมาะนี่คือทางสายกลางที่ปลอดภัยที่สุดครับความกลัวที่มากเกินไปบางทีก็เป็นอันตรายไม่แพ้การไม่ระวังเลยครับและผมอยากย้ำอีกครั้งว่าการดูแลไตที่ดีที่สุดคือการทำอย่างสม่ำเสมอไม่ใช่การหักโหมทำหนักๆเพียงไม่กี่วันแล้วเลิกครับท่านไม่ต้องทำให้สมบูรณ์แบบทุกมื้อก็ได้ครับ ขอแค่ค่อยๆทำค่อยๆปรับให้มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันแบบนี้ต่างหากที่จะอยู่กับเราไปได้ยาวนานและเป็นผลดีต่อไตอย่างแท้จริงครับทีนี้ผมขอสรุปความรู้ทั้งหมดที่เราคุยกันมาในวันนี้ให้ท่านผู้ฟังเห็นภาพรวมในครั้งเดียวแล้วจะได้นำไปเริ่มทำได้ตั้งแต่พรุ่งนี้เลยนะครับเรื่องแรกที่ผมอยากให้จำไว้ให้ขึ้นใจก็คือฟองในปัสสาวะที่ค้างอยู่นานผิดปกตินั้น อาจไม่ใช่แค่ความเหนื่อยหรือการดื่มน้ำน้อยแต่บางทีมันอาจเป็นสัญญาณที่ไตกำลังส่งมาบอกพวกเราก็ได้ครับเรื่องที่2ก็คือผัก5ชนิดได้แก่หัวไชเท้ากะหล่ำปลีหัวหอมกระเทียมและพริกหวานสีแดงล้วนเป็นผักที่มาชนมีภาระต่อไตน้อยแต่อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยปกป้องไตครับและเรื่องที่3ก็คือต่อให้เป็นผักที่ดีแค่ไหน ถ้าเรานำมาทำเป็นน้ำสกัดเข้มข้นหรือปรุงผิดวิธีมันก็อาจกลายเป็นภาระต่อไตได้เหมือนกันครับท่านผู้ฟังยังจำ3ข้อนี้ได้ใช่ไหมครับแต่ความจริงแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่ว่าจะกินอะไรแต่คือจะกินอย่างไรครับไตของพวกเราได้รับการปกป้องทีละนิดจากอาหารที่เรากินทุกวันและในทางกลับกันมันก็อาจเหนื่อยล้าลงทีละนิดจากอาหารเดิมๆได้เช่นกันครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญกว่ายาบำรุงราคาแพงก็คือนิสัยการปรุงอาหารในทุกๆวันนี่แหละครับโดยเฉพาะท่านที่ไตเริ่มอ่อนแอลงแล้วนิสัยเล็กๆในการเตรียมผังผักเพียงอย่างเดียวก็สามารถเปลี่ยนปริมาณโพแทสเซียมในร่างกายได้อย่างมากครับสิ่งแรกที่อยากให้จำไว้คืออย่าหั่นผักเป็นชิ้นใหญ่เกินไปครับถ้าเราหั่นผักให้บางและเล็กพื้นที่ที่สัมผัสน้ำก็จะกว้างขึ้นเหมือนผ้าเช็ดจานที่สกปรกถ้าเราคลี่ออกแช่ในน้ำสะอาดคราบก็จะหลุดออกง่ายกว่าครับโพแทสเซียมในผักก็จะละลายออกมาในน้ำได้ดีขึ้นเช่นกันนี่คือหลักข้อแรกครับหลักข้อที่2คือแช่น้ำให้นานพอครับถ้าเป็นไปได้ให้แช่ผักในน้ำปริมาณมากสักประมาณ10เท่าของผักทิ้งไว้สัก2ชั่วโมง
ถ้าเปลี่ยนน้ำสักครั้งระหว่างแช่ก็จะยิ่งดีครับในขั้นตอนนี้โพแทสเซียมที่ละลายน้ำได้ดีจะค่อยๆออกมาทีละน้อยครับถ้ารีบร้อนข้ามขั้นตอนนี้ไปภาระที่ไตต้องรับก็จะยังคงอยู่ครับหลักข้อที่3คือต้องลวกในน้ำมากๆสัก2-3นาทีครับพอเราให้ความร้อนผนังเซลล์ของผักจะเปิดออกโพแทสเซียมที่เหลืออยู่ก็จะเคลื่อนออกมาในน้ำได้เร็วขึ้นข้อมูลทางคลินิกด้านโภชนาการชี้ว่าวิธีนี้ช่วยลดโพแทสเซียมลงได้ประมาณ30-50%เลยครับบางครั้งลดลงได้เกือบครึ่งหนึ่งเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นการลวกผักจึงไม่ใช่แค่การทำให้สุกแต่เป็นการปกป้องไตไปด้วยครับและหลักข้อสุดท้ายที่สำคัญที่สุดก็คือน้ำที่ลวกผักต้องทิ้งเสมอครับหลายท่านอาจเสียดายแล้วคิดว่าเอาไปทำแกงคงได้รสเข้มข้นขึ้นแต่ในมุมของไตแล้วนี่คือสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงมากที่สุดครับเพราะการดื่มน้ำที่โพแทสเซียมและฟอสฟอรัสละลายออกมาก็เท่ากับเอาภาระที่เราอุตส่าห์ลดไปแล้วกลับเข้าร่างกายอีกครั้งครับโดยเฉพาะน้ำสุกีน้ำต้มผักที่เคี่ยวนานๆหรือน้ำก๋วยเตี๋ยวท่านที่ไตเสื่อมควรลองทบทวนนิสัยการซดน้ำเหล่านี้ให้หมดชามดูสักหน่อยนะครับ แล้วขอเพิ่มอีกนิสัยหนึ่งครับคือลองใช้หัวหอมกระเทียมและพริกหวานมาช่วยชูความหอมและความหวานของอาหารแทนเกลือดูครับช่วงแรกๆอาจรู้สึกจืดไปสักหน่อยแต่ลิ้นของพวกเราปรับตัวได้เร็วกว่าที่คิดครับพอผ่านไปสัก2-3สัปดาห์ท่านก็จะรับรสได้อร่อยพอกันทั้งที่ใช้เกลือน้อยลงมากครับการเปลี่ยนแปลงเล็กๆนี้จะช่วยลดความดัน ลดแรงกดต่อหน่วยกรองของไตและสร้างสภาพแวดล้อมที่ทำให้ไตอยู่กับเราไปได้นานขึ้นครับผมอยากเล่าเรื่องของท่านหนึ่งให้ฟังนะครับมีท่านผู้ฟังท่านหนึ่งชื่อคุณชุติมาอยู่ที่จังหวัดสิงห์บุรีครับท่านเล่าให้ผมฟังว่าช่วงหนึ่งท่านสังเกตเห็นฟองในปัสสาวะค้างอยู่นานผิดปกติแต่ก็คิดว่าคงไม่มีอะไรเพราะไม่ได้เจ็บไม่ได้ปวดอะไรเลยท่านชอบซดน้ำแกงจนหมดชามทุกมื้อ และดื่มน้ำผักสกัดที่ลูกซื้อมาให้ทุกเช้าด้วยความเชื่อว่ายิ่งเข้มข้นยิ่งดีครับจนวันหนึ่งไปตรวจสุขภาพจึงพบว่าค่าไตเริ่มไม่ดีและโพแทสเซียมในเลือดค่อนข้างสูงครับตอนนั้นท่านบอกว่าตกใจมากครับเพราะไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองป่วยเลยแต่หลังจากที่ท่านเริ่มปรับลดการซดน้ำแกงเปลี่ยนมาลวกผักและทิ้งน้ำลวกเลิกดื่มน้ำสกัดเข้มข้น แล้วหันมาใช้หัวหอมกระเทียมชูรสแทนเกลือท่านเล่าว่าค่าเลือดค่อยๆดีขึ้นตามลำดับครับท่านบอกกับผมด้วยความดีใจว่าไม่คิดเลยว่าแค่เปลี่ยนวิธีกินเล็กๆน้อยๆจะช่วยไตได้มากขนาดนี้ผมเล่าเรื่องนี้ไม่ใช่เพื่อให้ท่านผู้ฟังตกใจนะครับแต่เพื่อให้เห็นว่าการเปลี่ยนแปลงเล็กๆที่เริ่มตั้งแต่วันนี้มันมีความหมายจริงๆครับ ท่านผู้ฟังครับการดูแลไตไม่ใช่เรื่องยากเลยครับไม่ต้องซื้ออาหารเสริมราคาแพงไม่ต้องตามหายาวิเศษอะไรเพียงแค่เปลี่ยนวิธีหั่นผักบนโต๊ะอาหารวันนี้สักอย่างหรือเปลี่ยนนิสัยการเหลือน้ำแกงไว้สักหน่อยไตของท่านก็จะสบายขึ้นทีละวันได้แล้วครับลองนึกดูสิครับถ้าปีหน้าท่านยังจับมือหลานๆเดินเล่นในสวนได้อย่างสบายๆจะมีความสุขแค่ไหนครับแทนที่จะต้องไปนั่งเสียเวลาหลายชั่วโมงในห้องฟอกไต ท่านได้นั่งล้อมวงกินข้าวเย็นอุ่นๆกับลูกกับหลานที่บ้านนั่นแหละครับคือความสุขที่แท้จริงสุขภาพที่ดีในบั้นปลายไม่ใช่ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่อะไรเลยครับแต่มันคือทางเลือกเล็กๆบนโต๊ะอาหารในวันนี้ที่ค่อยๆสะสมขึ้นมาทีละนิดครับท่านไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนทุกอย่างพร้อมกันในทันทีนะครับวันนี้ลองทำแค่อย่างเดียวก่อนก็ได้ครับมื้อเย็นวันนี้ลองเหลือน้ำแกงไว้สักหน่อย อย่าซดจนหมดชามแล้วลองใช้หัวหอมกับกระเทียมชูรสแทนเกลือดูครับเพียงเท่านี้ไตของท่านก็จะได้พักสบายขึ้นกว่าเมื่อวานแล้วครับแล้วพรุ่งนี้ลองนำหัวไชเท้ากับกะหล่ำปีขึ้นโต๊ะบ่อยขึ้นสักหน่อยและค่อยๆสร้างนิสัยการลวกผักก่อนปรุงดูนะครับถ้าท่านดื่มน้ำสกัดเข้มข้นเป็นประจำก็ลองกลับไปดูสักนิดว่าสิ่งที่ดื่มอยู่นั้นเหมาะกับสภาพไตของตัวเองหรือเปล่าครับ สุขภาพไม่ได้พังในวันเดียวและก็ไม่ได้ดีขึ้นในวันเดียวเช่นกันครับแต่นิสัยเล็กๆที่สะสมไปเรื่อยๆนี่แหละที่จะเป็นตัวกำหนดสุขภาพของเราในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าครับคนรุ่นพวกเราต่างทำงานหนักมาทั้งชีวิตเพื่อครอบครัวครับเลี้ยงลูกดูแลบ้านอดทนกับเรื่องยากๆมานักต่อนักแต่ในระหว่างนั้นเรามักเอาสุขภาพของตัวเองไว้ท้ายสุดเสมอครับต่อจากนี้ไปเปลี่ยนสักนิดก็ได้นะครับ วันละครั้งก็ยังดี ลองนึกถึงไตของตัวเองก่อนเป็นอันดับแรกดูครับ ถ้า
ถ้าเนื้อหาในวันนี้เป็นประโยชน์กับท่านผมขอรบกวนช่วยกดถูกใจและกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำเนื้อหาดีๆมาฝากท่านต่อไปครับและถ้าท่านมีคนที่รักที่ห่วงใยไม่ว่าจะเป็นคู่ชีวิตพี่น้องหรือเพื่อนบ้านที่อาจกำลังเจอปัญหาเรื่องไตเหมือนกันลองส่งคลิปนี้ไปให้ท่านเหล่านั้นดูด้วยนะครับความรู้เล็กๆที่เราแบ่งปันกันอาจช่วยรักษาไตของคนที่เรารักไว้ได้ครับและถ้าท่านสะดวกลองพิมพ์บอกผมไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นสักหน่อยก็ได้ครับว่าวันนี้ท่านจะเริ่มจากอะไรจะบอกว่าวันนี้ผมจะเหลือน้ำแกงไว้หรือผมจะเริ่มจากหัวไชเท้าก่อนก็ได้ครับผมจะคอยเป็นกำลังใจให้ท่านไปจนสุดทางเลยครับขอให้พวกเราทุกคนได้เดินด้วยขาของตัวเองไปได้อีกนานๆได้หัวเราะอย่างมีความสุขพร้อมหน้ากับครอบครัวและช่วยกันดูแลรักษาไตให้แข็งแรงไปตลอดบั้นปลายชีวิตนะครับเพราะสุดท้ายแล้วสุขภาพเป็นทรัพย์สมบัติที่ดีที่สุดที่พวกเรามีครับขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านมีสุขภาพดีและมีความสุขทุกวันนะครับสวัสดีครับ